ละแมเยอะแยะเลยคือก็ดีนะหมายถึงว่าตอนนี้ชาวบ้านเขาประสานกันช่วยกันพร้อมยังกราบเรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรหัวหน้าส่วนราชการที่เคารพอย่างสูงตามที่จังหวัดชุมพรประกาศแจ้งเตือนไปฉบับที่2/2562ในช่วงวันที่3ถึงมกราคม2562พายุโซนร้อนปลาบึกบริเวณทะเลจีนใต้ตอนล่างมากขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งส่วนคลื่นลมบริเวณอ่าวไทยมีกำลังแรงเกินประชาชนบริเวณชายฝั่งระมัดระวังเพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมเพื่อให้การประสานงานของศูนย์บัญชาการเหตุการณ์อุทกภัยซึ่งปรากฏอยู่เบื้องหน้าของท่านแล้วบัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรในฐานะผู้อำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดชุมพรกรุณากล่าวให้โอวาทในวาตภัยและดินโคลนถล่มจังหวัดชุมพรต่อไปกราบเรียนเชิญครับที่จะร่วมมือกันในการป้องกันบรรเทาและแก้ไขปัญหาอันเนื่องมาจากพายุโซนร้อนปลาบึกที่กำลังสิ่งที่พวกเราจะช่วยกันทำต่อไปนี้เป็นความร่วมมือเพื่อให้บังเกิดผลก็คือความปลอดภัยในชีวิตในทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรพวกเราอาจจะเหนื่อยอาจจะลำบากสินฝากความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนอยู่ในความดูแลของพวกเราทุกคนและขอบารมีอันศักดิ์สิทธิ์ของเสด็จกรมหลวงชุมพรให้เกิดความปลอดภัยแล้วปฏิบัติหน้าที่อันสำคัญนี้ให้เกิดความสำเร็จให้ได้ช่วยพาพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดชุมพรผ่านพายุโซนร้อนปลาบึกนี้ไปให้ได้เกิดความปลอดภัยพายุโซนร้อนปลาบึกนี้ตลอดเวลานะครับเรามีการจัดตั้งศูนย์ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็มอนิเตอร์ตลอดเวลาขณะนี้เนี่ยมีความพร้อมทั้งบุคลากรทั้งอุปกรณ์นะฮะทั้งกำลังคนและเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆเนี่ยพร้อมที่ศูนย์บัญชาการเหตุการณ์ที่นี่และในขณะเดียวกันเนี่ยที่ศูนย์ส่วนหน้าก็พร้อมกับส่วนราชการต่างๆเตรียมการอพยพเตรียมพื้นที่อพยพตลอดจนการดูแลผู้อพยพนะครับในทุกส่วนมีความพร้อมนอกจากนั้นแล้วเพื่อป้องกันปัญหาอุทกภัยเนี่ยนะทางชลประทานได้มีการพร่องน้ำลงนะฮะต่ำกว่า 20% ในคลองหลักที่สำคัญเพราะฉะนั้นเราก็มีความพร้อมที่จะรับน้ำฝนนะครับที่จะมาพร้อมกับพายุนี้ตอนนี้เรามีความพร้อม 100% ครับแล้วเราจะมีเจ้าหน้าที่มอนิเตอร์ติดตามอยู่ตลอดเวลา 24 ชั่วโมงนะครับอีกระบบหนึ่งก็คือระบบวิทยุสื่อสารนะฮะซึ่งได้รับความร่วมมือนะทั้งวิทยุหลักของทางราชการแล้ววิทยุสำรองนะครับจากวิทยุสมัครเล่นเนี่ยได้วางระบบสื่อสารครอบคลุมทุกพื้นที่ทั้ง8อำเภอของจังหวัดชุมพรเรียบร้อยครับครับขอบคุณครับท่านโทรไม่ติดผมเป็นโรคหัวใจแล้วก็ไปนอนรักษาโรคหัวใจอยู่เรื่องนี้อยู่วันนี้มาปฏิบัติภารกิจช่วยเหลือประชาชนชาวชุมพรเป็นยังไงบ้างครับ